สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาทำการเรนเดอร์แล้วก็ใส่ Material ให้ดูกันนะครับโดยหลังจากวิดีโอที่แล้วผมมีการเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีกให้ตัวงานเสร็จสมบูรณ์นะครับตัวนี้ผมก็จะทำเป็นคอนเซปต์เป็น Storage เป็นพวกเก็บพลังงานอะไรประมาณนี้นะครับแนวไซไฟนะครับเวลาผมใส่ Accessory ลงไปก็จะพยายามดีไซน์ให้ออกมาอยู่ในทีมเดียวกันนะครับเวลาเราจะจัดฉากนะครับเราก็เพิ่มเพลนขึ้นมา1ชิ้นนะครับแล้วก็วางไว้ด้านล่างได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้ เสร็จแล้วตัว Render Engine เราก็ปรับเป็น Cycles นะครับสำหรับเครื่องคอมที่อาจจะไม่ได้แรงเนี่ยเราสามารถใช้ EV ได้แต่ว่าอาจจะต้องตั้งค่าสักหน่อยนะครับเพื่อให้แสงเงาออกมาดูดีนะครับ ตัว Denoise ถ้าใครใช้การ์ดจอ RTX ก็เป็น Optic X ได้นะครับตัว Resolution ใส่ไป 200%นะครับตัว Ratio ตัวนี้เอาไว้เหมือนเดิมส่วนไฟล์ Format อันนี้แล้วแต่เราจะใช้นะครับ Color Management นะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเป็น AGX ธรรมดาเหมือนเดิมก็ได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราก็เปลี่ยนมาที่ตัวนี้นะครับ Render Preview นะครับเปลี่ยนมาที่ World นะครับแล้วก็กด Ctrl T นะครับเพื่อใส่โหนดเข้ามานะครับแล้วก็อันนี้ผมจะเลือก HDRI ใส่เข้ามาดูนะครับ เวลาเราใส่เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีแสงตาม HDRI แต่ละตัวนะครับว่าเขาจัดแสงมายังไงนะครับมันก็จะได้อารมณ์ของภาพที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ผมใส่เป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันง่ายๆนะครับตัว Material นะครับรอบนี้ผมขอใช้เป็นของ Material Works นะครับ ตัว Material Works ก็จะเป็นพวก texture ที่เกี่ยวกับงานประเภท Hard Surface ทั้งหมดนะครับอาจจะมีไม่ได้เยอะเท่ากับของ Sanctus แต่ว่าก็ครอบคลุมการใช้งานพื้นฐานได้นะครับตัวนี้ผมลองใส่ไปดูก่อนว่า Material ตัวไหนจะดีได้บ้างนะครับใส่เป็น Cyber Titanium นะครับ Cyber Titanium ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับเป็น Image Texture นะครับระดับอันนี้ 4K ผมตั้งเอาไว้เราสามารถปรับสเกลได้นะครับจากหน้าต่าง Add-on นะครับว่าอยากให้สเกลมันประมาณเท่าไหนนะครับ เวลาเราเลือกใช้ Material เราก็พยายามเฉลี่ยดูว่าอย่าไปใช้เยอะมากนะครับใช้ให้พอดีนะครับตรงกลางผมใช้เป็น Polish อลูมิเนียมนะครับเพื่อทำคอนทราสต์
แล้วก็ผมจะดูว่ามีผมเลือกเป็นพลาสติกนะครับให้เราลองใส่ไปก่อนนะครับตัวพื้นก็จะมีเป็นอย่างนี้นะครับให้เราเลือกใช้แล้วเราก็ปรับสเกลให้มันดูสัมพันธ์กับตัวชิ้นงานนะครับ งานส่วนชิ้นงานส่วนใหญ่ในนี้ผมจะทำ Mirror เอาไว้ฉะนั้นผมใส่ไปแค่จุดเดียวมันก็จะแอปพลายอีกฝั่งให้อัตโนมัตินะครับเรามาลองเปลี่ยน HDRI อีกทีหนึ่งดูว่าจะมีอันไหนที่เหมาะนะครับเพราะว่าเวลาเราจัดแสงกับงานประเภทที่เป็นพื้นผิวเป็นเหล็กนะครับมันจะมีการสะท้อนของแสงฉะนั้นมุมตกกระทบเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับอย่างที่เห็นนะครับถ้าผมเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆการสะท้อนของตัวที่มันเป็นอลูมิเนียมก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ขั้นตอนนี้จริงๆมันต้องใช้เวลาในการปรับสักนิดหนึ่งนะครับถึงจะเจอแสงที่เราคิดว่ามันทำให้งานออกมาดูดีที่สุดนะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็นเป็นแมตต์สกรีนนะครับ หรือจะเป็น Glass ก็ได้จริงๆตัวเนี้ยผมตั้งใจจะให้มันเป็นตัวแสดงค่าอุณหภูมินะครับตรงจุดนี้เราจะเริ่มใส่ไปเรื่อยๆ
เอด้านข้างนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใช้ Material เดิมๆได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มให้มันหลากหลายนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นที่จับเราอาจจะใช้เป็น Rubber อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ปรับสีสักเล็กน้อยให้ทำคอนทราสต์กันนะครับ โอเค ตัวเคเบิลตัวเนี้ยผมจริงๆแล้วจะใช้เป็นเคเบิลเรเตอร์นะครับเพื่อสร้างพวกเคเบิลขึ้นมานี่จะเป็นแอดออนเสียเงินนะครับซึ่งมันมีความสามารถหลากหลายมากนะครับเวลาเราจะสร้างเคเบิลขึ้นมาสักชุดหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมันจะเป็นเคอร์ฟนะครับอย่างนี้ ตัวนี้เราอาจจะเลือกเป็นFabric ก็ได้นะครับโอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันตัว Material Works นะครับถ้าถ้าเราไม่ได้กาง UV อะในบางร้านหรือแม้จะเป็นของ Sanctus เองนะครับถ้ามันเป็น texture ที่ต้องใช้ UV อะเราต้องมากางอีกรอบหนึ่งนะครับแต่อันเนี้ยผมทำให้ดูแบบรวดเร็วไปก่อนนะครับเราเปลี่ยนเพื่อทำคอนทราสต์นะครับตัวนี้เราจะเพิ่มเป็นอีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีมันส่วนด้านหลังอันนี้ผมเลือกเป็นยางธรรมดาแล้วกันนะครับง่ายๆไม่ได้แปลกอะไรนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวรัดเคเบิลนะครับแล้วก็มาเช็คความเรียบร้อยดูโอเคเราใส่ texture ไปเกือบหมดแล้วนะครับโอเคต่อมาผมจะใช้ Decal Machine ในการเพิ่มรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับตัว Decal Machine จะเป็น Add-on ที่ต้องเสียเงินนะครับซึ่งตัว Decal ก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับตัวนี้จะไม่มี Geometry จริงๆนะครับมันก็เหมือนกับการที่เราแปะสติกเกอร์ลงไปนะครับเราก็ดูว่าเราควรจะใส่รายละเอียดลงไปตรงไหนบ้างนะครับ
ตัว Decal พวกนี้เราสามารถ Mirror ได้ปกติเลยนะครับแต่ว่าเวลาเรา Mirror แล้วเนี่ยเราต้องมาที่ Modifier นะครับแล้วก็ Data นะครับแล้วก็กดที่ตัวนี้นะครับมันถึงจะ Flip มาให้นะครับไม่อย่างนั้นมันจะแสดงผลไม่ถูกต้องนะครับตัวนี้เราค่อยๆใส่ไปทีละจุดนะครับเพราะว่าผมเฉลี่ยให้รายละเอียดมันอยู่ตรงด้านข้างเยอะนะครับส่วน Decal เราก็สามารถทำเองได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เอามาใส่ลงไปนะครับในตัวนี้นะครับในตัวของ Add-on จะมีฟังก์ชันนะครับในการสร้าง Decal นะครับแล้วก็มาติ๊กนะครับเหมือนเดิม นอกเหนือจาก Decal Machine นะครับ KitOps นะครับก็จะมี Decal ให้ใช้เหมือนกันนะครับเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นที่อยู่ในเซตของมันอยู่แล้วอาจจะเป็น Decal ที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานนะครับแต่บางอย่างเนี่ยก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผมใช้ Decal ของ Decal Machine ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อเราใส่ Decal ไปคร่าวๆแล้วนะครับอันนี้ผมจะใส่ไปไม่เยอะนะครับให้ดูมันมีรายละเอียดเพิ่มเข้ามานิดนึงนะครับอันนี้เราจะมาจัดวางกล้องกันนะครับตรงพื้นหลังนะครับจาก HDRI ถ้าเราไม่ต้องการนะครับให้เรามาที่นี่นะครับ World นะครับ Ray Visibility นะครับติ๊กเอา Camera ออกนะครับตัว HDRI ข้างหลังก็จะหายไปนะครับเวลาเราจัดวางเราสามารถเปลี่ยน HDRI ได้นะครับเพื่อให้ได้แสงที่ต้องการนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ HDRI อันเดียวไปตลอดนะครับเราดูอันนี้ผมชอบแสงของตัวนี้นะครับเราก็เพิ่มผมมาที่ Render Collection นะครับแล้วก็เพิ่มมาเพิ่มกล้องขึ้นมานะครับเซตเลือกตัวกล้องนะครับเรากด Space Bar อันนี้ผมตั้ง Space Bar เป็นเสิร์ชนะครับ Camera to Align Active Camera to View นะครับตัวกล้องก็จะมาอยู่ที่หน้า Viewport ตรงนี้เราก็เสร็จได้นะครับ
นี่ผมจะไม่ได้ใช้กล้องของเลนส์ซิมนะครับเราขยายมันมาไกลหน่อย เวลาเราจัดวางนะครับเราไม่วางตรงๆอย่างนี้นะครับเราพยายามหาจุดสมดุลนะครับให้เหลือพื้นที่ว่างเอาไว้นะครับเพื่อให้เป็นจุดพักสายตานะครับโอเคอันนี้คือกล้องตัวแรกนะครับตัวที่สองก็ทำแบบเดิมนะครับเพิ่มกล้องเข้ามาแล้วมา Active นะครับ Camera ตัวที่2นะครับใช้คำสั่งเดิมนะครับ Cam to View อันนี้ผมใช้ของ Machine Tool มันก็จะเร็วขึ้นนะครับปรับระยะโฟกัสนะครับ80ตัวระยะโฟกัสไม่มีอะไรตายตัวนะครับแล้วแต่นะครับว่าเราจะวางงานยังไงนะครับ อันนี้คือตัวที่2นะครับอันนี้ตัวแรกนะครับตัวที่2เราลองเปลี่ยน HDRI ได้นะครับถ้าเรากลัวลืมนะครับเราแค่ Duplicate ออกมานะครับสำหรับกล้องตัวที่3เราเอามาเป็นมุมสูงแล้วกันนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นมุมมองนะครับ Perspective เป็น Auto Graphic ได้นะครับเราก็จะได้อารมณ์ของภาพอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้เราได้แล้ว3
แบบนะครับเราอาจจะเพิ่มอีกสัก2มุมก็ได้ ตัวมุมนี้ผมเปลี่ยนไปโฟกัสตัวนี้แล้วกันนะครับแบบนี้ก็ดูโอเคนะครับตัวการวางมุมกล้องแล้วจริงๆอะมันก็มีหลักในการวางนะครับแต่ให้เราคิดว่าเราอยากจะโชว์อะไรของงานตัวนี้นะครับ โอเคผมเลือกแค่5มุมก่อนแล้วกันนะครับหลังจากนั้นเราก็เช็คความเรียบร้อยนะครับแล้วก็กด render ภาพได้เลยนะครับผมจะกด render ให้ดูนะครับทีละภาพนะครับ เราก็เช็คดูความเรียบร้อย อันนี้เท่าที่ผมดูเราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ Shading โอเคนะครับ ไม่มี Artifact เกิดขึ้นในภาพ
อันนี้ก็โอเคนะครับด้านหลังข้อด้อยของ Decal Machine นะครับถ้าไปเจอพวก texture ที่มีความซับซ้อนนะครับจริงๆมันจะไม่ได้ดึงตัว texture พวกนี้มาให้อัตโนมัติเหมือนอย่างที่ผมสอนไปในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับการใช้ Add-on ตัวนี้เราต้องมา Menu A แต่ว่าของ Materialworks ถ้าเราใช้กับ Decal ของเขาแล้วเนี่ยตัวเวอร์ชันล่าสุดมันจะดึง texture มาให้อัตโนมัตินะครับอันนั้นก็น่าจะต้องไปเขียนโค้ดเพิ่มนะครับถึงจะทำได้นะครับตัวนี้ก็ดูจากในนี้โอเคแล้วเรนเดอร์ปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามองดูจากตรงนี้นะตรงนี้แล้วนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรภาพเรนเดอร์ก็จะออกมาเกือบเหมือนกับหน้า Viewport นะครับอาจจะมีสีอาจจะเพี้ยนไปบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับของ Color Management นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะไม่ได้ไปที่เลนส์ซิมนะครับเดี๋ยวผมยกเป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ